มาสอนตัวการสร้างตัว point เนาะตัว center point อยู่ในโปรแกรม QGIS เนาะก่อนอื่นเฮาสิเข้าสู่บทเรียนนี้ก็ขอหมู่เพื่อนและน้องๆเนาะไปติดตามช่องอันเป็นเพจหรือ YouTube ของอันทีมงานเฮาเนาะแต่สิมีวิดีโอมาใหม่เนาะมาอัปเดตให้ทุกคนได้เรียนรู้ไปนํากันเนาะซึ่งช่วงนี้ก็บ่ซุมีเวลาแน่แล้วก็เลยบ่ได้มาเฮ็ดคลิปวิดีโอลงใน YouTube เนาะแต่มื้อนี้พอว่างนิดนึงเนาะก็เลยมาเฮ็ดวิดีโอคือ